예, 그런 뭐 의학이나 그런 뭐 과학이나 이런 것은 정말 많은데 ในโลกนี้เนี่ยมันจะมีวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์หรืออะไรเกี่ยวกับร่างกายเราเนี่ยมีข้อมูลเยอะแยะเลย 이 사람의 마음의 세계에 대해서 이렇게 정확하게 이야기한 서적은 성경 외에는 없습니다. แต่ว่าที่พูดเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์ไว้อย่างชัดเจนเนี่ยไม่มีที่ไหนที่มีข้อมูลเหล่านี้อย่างชัดเจนนอกจากพระคัมภีร์ 그래서 이 성경을 통해서 우리는 마음의 세계를 알 수가 있습니다. เราจึงสามารถเรียนรู้จากเรื่องโลกของจิตใจโดยผ่านทางพระคัมภีร์ได้ครับ 어떤 이렇게 정교한 그 전자기기나 그런 것들은 먼저 설명서를 우리가 보고 미리 익혀야 되는 것처럼 เหมือนที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ยเราจะต้องดูแมนนวลหรือดูเมนูที่เขาแนะนำแล้วก็ค่อยๆจดจำและเรียนรู้ 사람 마음은 이 어떤 전자기기보다도 더 정교하고 더 세밀하게 만들어져 있습니다. จิตใจของมนุษย์นั้นมีความละเอียดอ่อนแล้วก็เซนซิทีฟยิ่งกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นครับ 그래서 어떻게 우리의 마음을 사용해야 되는지 우리는 그 사용법을 알아야 된다는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะต้องใช้จิตใจนี้อย่างไรนั่นเอง 그래서 이 마음을 잘 사용하면 굉장히 유익하고 ถ้าว่าเราใช้จิตใจนี้เป็นก็จะเป็นประโยชน์อย่างดีมากๆ 마음을 잘 사용할 줄 몰라서 인생에 큰 실패를 경험하기도 합니다. แต่บางคนเนี่ยใช้จิตใจไม่เป็นจึงทำให้ชีวิตล้มเหลวอย่างมากก็มี 우리는 이 코로나 시대를 지내왔습니다. พวกเราเนี่ยผ่านช่วงยุคที่เรียกว่าโควิดมา 여러분들은 코로나 시대를 이렇게 이기고 살아남은 사람들입니다. หมายความว่าทุกท่านเป็นคนที่ผ่านช่วงวิกฤตโควิดเหลือรอดมาได้ 그때 코로나로 인해서 많은 사람들이 생명을 잃었습니다. ในตอนนั้นมีคนมากมายต้องเสียชีวิตเพราะโควิด 또 그때 코로나에 걸려서 지금 후유증으로 고생하는 분들도 저는 많이 보았습니다. และปัจจุบันผมก็ได้เจอกับคนมากมายที่มีผลข้างเคียงจากโควิดจนถึงทุกวันนี้ด้วย 네, 그 코로나의 영향을 받지 않은 사람들은 걸렸지만 그 뭐 죽지도 않고 또 이렇게 살아남은 사람들의 공통점이 있다면 แต่ถ้าจะให้พูดว่าคนที่เหลือรอดมาได้ทั้งที่เป็นโควิดติดโควิดเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีชีวิตอยู่ 이 몸에 코로나보다 더 강한 면역이 있었다는 것이죠. ก็เป็นเพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันอยู่ในร่างกายของเราที่เอาชนะสิ่งที่เรียกว่าโควิดไว้ได้นั่นเอง 사람 몸에도 이렇게 매일처럼 암세포가 태어났다가 또 소멸되기도 합니다. ร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายทุกๆวันแล้วตายไปครับ 그런데 암에 걸리는 사람은 특별한 사람이 아니라 바로 그 면역이 약한 사람들이 이 암에 걸리죠. แต่คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งในที่สุดเนี่ยก็เป็นเพราะคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือสู้ไม่ได้จึงกลายเป็นอย่างนั้น 이번에 저는 여러분들과 사람의 마음의 면역에 대해서 말씀을 많이 나눈 것 같습니다. ครั้งนี้ผมมีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับการที่เรามีภูมิคุ้มกันในจิตใจค่อนข้างเยอะครับ 저는 어떤 이렇게 한 사람에 대한 얘기를 들었는데요. ผมมีโอกาสได้ฟังเรื่องของคนคนหนึ่ง PPT 한번 อยากจะให้เปิด PowerPoint ขึ้นมาหน่อยนะครับ 이 제임스 해리슨이라는 사람에 대해서 이야기를 들었습니다. เป็นเรื่องราวของชายคนนี้ที่ชื่อว่าเจมส์แฮร์ริสัน 이 사람의 별명은 황금팔을 가진 사람입니다. ชายคนนี้เนี่ยมีฉายาว่าคนที่มีแขนทองคำ 황금팔을 가진 사나이. เป็นชายผู้มีแขนทองคำครับ 그러면 이 금으로 이 팔을 만들었나? หมายความว่าแขนเขาเนี่ยทำจากทองงั้นเหรอ 그게 아니고 ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ 이 사람은 64세까지 1000번의 피를 헌혈을 했습니다. คือชายคนนี้เป็นคนที่ได้ทำการบริจาคเลือด
จนถึงอายุ64เนี่ยประมาณ 1,000 ครั้ง 몇 번 했다고요? กี่ครั้งนะครับ 예, 1000번. 1,000 ครั้ง 여러분 몇 번 헌혈해 봤어요? พวกคุณเคยบริจาคเลือดกี่ครั้งครับ 저는 한 번 해봤어요. ผมน่าจะครั้งเดียวมั้งครับ 저는 딱 한 번 해봤는데 ผมมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง 어지럽고 힘도 없고 그러더라고요. แต่พอบริจาคครั้งหนึ่งก็รู้สึกเวียนหัวรู้สึกไม่ค่อยมีแรงยังไงไม่รู้ 그래서 다시는 안 했어요. แล้วก็คิดในใจว่าไม่เอาละไม่บริจาคละ 그런데 이분은 64세까지 1000번을 이 헌혈을 한 거예요. แต่คนคนนี้ครับเขาบริจาคเลือด 1,000 ครั้งจนถึงอายุ64 굉장히 많이 했죠. แสดงว่าเยอะมากเลยใช่ไหมครับ 그런데 이분이 그 자기의 그 헌혈을 통해서 생명을 구했는데 이 생명을 구한 사람들이 240만 명이라는 거죠. แล้วคนคนนี้ได้ช่วยชีวิตของคนหลายคนเอาไว้รวมแล้วสถิติเนี่ยนับได้2,400,000 คน 그렇게나 많이 생명을 구했어요? โหช่วยชีวิตคนได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย 왜 그러냐면 이분은 이 혈액형이 A형, B형, 뭐 AB형, O형 이렇게 있는데 คือปกติแล้วเลือดเนี่ยมันจะมีกรุ๊ป A B A B O ใช่ไหมครับ 보통 이제 사람들은 그런 혈액형인데 이분은 RH-의 P를 가지고 있었어요. แต่ว่าคนคนนี้จะมีเลือดที่เรียกว่า RH ลบนั่นเองครับ 이 P는 굉장히 이렇게 흔하지 않은 P예요. RH ลบเนี่ยหาได้ยากครับหาได้ยาก 근데 문제는 뭐냐면 이 RH 그 마이너스를 가진 이 엄마가 아기를 베면 아기의 P가 RH 플러스라는 거예요. สมมติว่าคุณแม่เนี่ยมีเลือดเป็น RH ลบแล้วเด็กเนี่ยเกิดมาแล้วเป็นเด็กเนี่ย RH บวก 그래서 배 안에서 엄마의 피와 아기의 피가 싸워가지고 둘 다 죽는 거예요. แล้วหลายครั้งที่ RH ลบกับบวกเนี่ยสู้กันในท้องของแม่แล้วตายกันทั้งคู่ได้ 그런데 무슨 일이 있었냐면 แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ 이제 이분도 제임스 해리슨 이분도 이제 그 RH-P 마이너스를 이제 가지고 있었는데 คือคนคนนี้ที่ชื่อว่าเจมส์แฮร์ริสันเนี่ยเขามีเลือดที่เรียกว่า RH ลบ 이제 드물게 이 P가 RH 마이너스에서 RH 플러스로 바뀌었어요. แต่เป็นคนน้อยคนที่จะเป็นอย่างนี้คือจาก RH ลบเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็น RH บวก 이분이 14살 때 이제 이 P가 바뀌어가지고 이 P가 마이너스에서 플러스로 바뀌어가지고 ซึ่งเขาเนี่ยเลือดเนี่ยเปลี่ยนตอนอายุ 14 ครับจาก RH ลบเป็น RH บวก 다음 넘겨주세요. ขอภาพถัดไปนะครับ 그래서 이분의 피로 무엇을 만들었냐면 백신을 만들었어요. แล้วก็เอาเลือดของเขามาทำอะไรก็คือเอามาทำวัคซีนได้ครับ 예, RH5 감이라는 이 백신을 개발을 했어요. คือมันจะมีวัคซีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่า IHO 이분의 그 피로는 거기서 만들어낸 백신으로는 이 엄마와 아이의 생명을 구할 수가 있는 ซึ่ง 거예요. วัคซีนที่ทำจากเลือดเขาเนี่ยสามารถช่วยชีวิตระหว่างคุณแม่กับลูกที่อยู่ในท้องได้ 그래서 이분의 피로 240만 명이라는 어마어마한 숫자의 아기의 생명과 이 엄마의 생명을 구한 거예요. ซึ่งเลือดของชายคนนี้จึงได้ช่วยชีวิตระหว่างคุณแม่และเด็กเนี่ยประมาณ2,400,000 คน 그래서 이분은 1000번 이상의 이제 헌혈을 했기 때문에 이분의 팔을 황금팔을 가진 사나이라고 그렇게 합니다. เนื่องจากเขาได้บริจาคเลือดของเขา 1,000 ครั้งจึงถูกเรียกขานว่าเป็นแขนทองคำนั่นเองครับ 예, 이분의 피를 통해서 만든 이 백신은 คือวัคซีนที่ทำจากเลือดของเขาเนี่ย 뭡니까 몸에 면역이 없는 아기와 엄마에게 이 면역을 줬다는 것입니다. ทำให้เด็กและคุณแม่ที่ไม่มีภูมิคุ้มกันในเรื่องพวกนี้เนี่ยเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมานั่นเอง 예, ครับ 그래서 스스로는 이길 수 없었는데 จากที่แม่และเด็กไม่สามารถเอาชนะด้วยตัวเองได้ 이 백신을 맞으면 แต่ถ้าพวกเขาได้รับวัคซีนนี้ 예, 그 병을 이기는 거예요. ก็จะชนะโรคนั้นครับ 예, 그것이 이제 백신이라는 건데 และนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าวัคซีน
제가 의사가 아니기 때문에 백신에 대해서 자세히 모릅니다. ซึ่งผมไม่ใช่หมอนะครับผมอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีนทั้งหมด 백신을 만드는 것은 การสร้างวัคซีนขึ้นมา 이제 어떤 균을 말같이 이렇게 튼튼한 동물에게 집어넣어서 คือการนำเอาเชื้อโรคเนี่ยมาใส่ลงไปในพวกสัตว์ที่แข็งแรงอย่างพวกม้า 그 말의 피가 그 병균을 이겨가지고 แล้วเลือดของม้าหรือเลือดสัตว์ตัวหนึ่งเอาชนะเชื้อโรคนั้น 이제 거기에 그 피에서 성분을 빼내서 백신을 만들면 แล้วก็เขาก็จะคัดสารหรือคัดอะไรบางอย่างจากตรงนั้นทำการทดลองแล้วก็ทำวัคซีน 그래서 이제 사람에게 이제 그 주입을 하면 แล้วก็เอามาใช้กับคนดู 내가 스스로 병을 이길 수 없지만 จากที่คนเราไม่สามารถเอาชนะโรคด้วยตัวเองได้ 이미 그 병을 이긴 그 피를 또 그 백신을 받아들였기 때문에 แต่เนื่องจากได้ไปรับเอาเลือดที่เอาชนะโรคมาแล้วหรือวัคซีนที่ชนะโรคได้ 예, 그 병을 이긴다는 것입니다. จึงสามารถชนะโรคได้ด้วยครับ 나는 절대로 이길 수 없는 스스로는 이길 수 없는 병을 คือด้วยตัวเองเนี่ยไม่มีทางเอาชนะโรคนี้ได้เลย 이 백신을 맞음으로써 이긴다는 것입니다. แต่ถ้าได้รับวัคซีนเนี่ยจะชนะได้ครับ 그래서 여러분들은 아주 어릴 때부터 많은 백신을 เพราะ 맞았습니다. ฉะนั้นตั้งแต่เรายังเล็กๆเป็นเด็กทารกเราจึงรับวัคซีนเยอะมากๆเลย 여러분 그 홍역이라는 거 아십니까? 홍역. เรารู้จักโรคที่เขาเรียกโรค바리셀라라 하는데. โรคเขาเรียกอะไรโรคข้างจำชื่อไม่ได้นะครับโรคหูดหรือเปล่าโรคพวกนี้นะครับตั้งแต่เด็ก 이 보면 이제 그런 뭐 여러 가지 어릴 때부터 생기는 병이 있는데 มันจะมีโรคเยอะแยะมากมายที่เป็นตั้งแต่เด็กครับ 우리 한국에도 어릴 때 이제 그 홍역이라는 병으로 어린 아이들이 굉장히 많이 죽었어요. สมัยก่อนเนี่ยที่ประเทศเกาหลีก็จะตายด้วยโรคนี้ตั้งแต่เด็กๆบ่อยๆครับ 저희 가족 중에도 저희 위로 이제 그 두 명이 이제 형님과 누님이 될 그 두 명이 홍역 때문에 총 3명이죠. 3명이 죽었어요. ในครอบครัวผมเองก็มีคนที่ตายด้วยโรคนี้ครับก็คือพี่ของผมเนี่ยรวมแล้ว3คน 뭐 저는 뭐 보지도 못했기 때문에 ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เจอพี่เหล่านี้มาก่อนนะครับ 잘 모르는데 하여간 3명이나 그 홍역이라는 병으로 죽었어요. ผมก็เลยไม่ค่อยรู้แต่รู้แค่ว่าพี่ของผมเนี่ยตายไปด้วยโรคนี้3คน 그 뒤에 이제 그 정부에서 어린 아이들에게 이제 홍역 그 백신을 주는 이제 그 제도가 생겼어요. หลังจากนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็เริ่มมีนโยบายนำเอาวัคซีนรักษาโรคเนี้ยโรคหัดเนี่ยมาเพื่อที่จะช่วยเด็ก 그래서 이제는 그 옛날에는 그렇게 많이 홍역 때문에 죽었는데 이제 홍역 때문에 죽는 사람이 없는 거예요. แต่ก่อนเนี่ยมีคนตายเพราะโรคเนี้ยเยอะมากๆเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครตายเพราะโรคนี้แล้ว 여러분 이 사람의 몸에 그 바이러스라는 뜻은 ในร่างกายของคนเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าไวรัสเกิดขึ้นนะครับ 자 다음 ลองดูภาพถัดไปนะครับ 이 바이러스라는 바이러스가 있죠. จะมีสิ่งที่เรียกว่าไวรัสนะครับ 이 바이러스는 라틴어로 그 독이라는 의미를 가지고 ไว 있어요. รัสเนี่ยเป็นภาษามาจากภาษาลาตินแปลว่าพิษนั่นเองครับ 코로나 바이러스 여러분 많이 보셨죠? อย่างเช่นว่าโควิดไวรัสโควิดก็คือเป็นพิษโควิดเคยเห็นใช่ไหมครับ 예, 이 바이러스는 이 그 독이라는 뜻 라틴어로 이제 베네노라고 하는데 이제 그 이름에서 나왔다고 합니다. ไวรัสเนี่ยมาจากรากศัพท์มาจากลาตินซึ่งเรียกว่าเวเนโนซึ่งแปลว่าพิษนั่นเองนะครับ 자 다음 ลองดูภาพถัดไปนะครับ 자 사람이 이 바이러스에 감염되면 무슨 현상이 있죠? เมื่อคนติดเชื้อไวรัสปุ๊บจะเกิดอาการอะไรก่อนรู้ไหมครับ 예, 예를 들면 뭐 코로나 바이러스에 감염이 สมมติ 되면 เราติดเชื้อโควิด 열이 나기도 하고 สิ่งแรกๆที่ชอบเกิดขึ้นก็คือไข้นั่นเองครับ 또 콧물이 나고 อาจจะมีน้ำมูกไหลก็ได้ 목도 아프고 อาจจะเจ็บคอก็ได้ 여러 증상들이 있습니다. มันจะมีอาการหลากหลายครับ 저도 이 바이러스에 이 코로나 바이러스에 걸려 보니까 ผมเองพอติดเชื้อโควิดขึ้นมา 냄새가 안 나더라고요. ผมก็เริ่มไม่ได้รับรู้กลิ่น 예, 냄새를 못 맡아요. คือดมกลิ่นไม่ได้ 맛을 못 느끼고 แล้วก็ลิ้มรสชาติไม่ได้
그런 증상들이 원하지 않았지만 갖게 됐습니다. มันเป็นอาการที่เราก็ไม่ได้ต้องการจะเป็นอย่างนั้นแต่มันก็เกิดขึ้น 이제 이 바이러스가 들어와서 몸에 이제 오래 있으면 이제 병이 되고 ไวรัสนี้เข้ามาในร่างกายเราอยู่ในร่างกายเรานานก็จะกลายเป็นเชื้อโรค 이제 그 병을 그대로 두면은 이제 죽게 되는 และ 거죠. เป็นโรคมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าปล่อยโรคนี้ทิ้งเอาไว้ก็จะทำให้เราตาย 그러냐면 이 몸에 이제 독이 들어온 เพราะ 거니까. ว่ามันหมายความว่ามันมีพิษเข้ามาในร่างกายเรา 자, 사람의 그 이 몸에 암이라는 것도 그렇습니다. ในร่างกายของคนเราสิ่งที่เรียกว่ามะเร็งก็เกิดขึ้นอย่างนั้น 예, 사람 몸에 이제 암 세포가 매일매일 자라나는데요. มันจะมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายคนเราทุกวันครับ 다음. ขอภาพถัดไปนะครับ 이 사람 몸에 그 이 암 세포가 เซลล์มะเร็งที่อยู่ในร่างกายคน 적게는 100개에서 이 10,000개까지 계속 생산이 된다. 만져- 매일매일 생산이 มันจะ 된다. เกิดขึ้นวันหนึ่งในคนเนี่ยอย่างน้อย100ชิ้น หรือไม่ก็เป็นพันเป็นหมื่นชิ้นได้แต่แล้วแต่เกิดขึ้นทุกวันครับ 지금 여러분들 몸에서도 계속 암 세포가 새로 태어납니다. พูดง่ายๆว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตอนเนี้ยครับก็มีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเราทุกวันนะครับ 눈을 감고 있어도 눈을 뜨고 있어도 암 세포는 เราจะ 계속 หลับตาอยู่จะลืมตาก็ตามมันก็มีมะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเราทุกวันนั่นแหละ 그런데 왜 우리가 암에 걸리지 않느냐? แต่ทำไมเราตอนนี้ไม่ได้เป็นโรคมะเร็ง 이 NK 세포라는 게 있습니다. เพราะในร่างกายเราจะมีเซลล์ที่เรียกว่า NK เซลล์ NK라는 것은 내추럴 킬러라는 것인데 이 뭡니까 이 형사 같은 그런 경찰 같은 역할을 합니다. NK เนี่ยชื่อย่อมาจาก Natural Killer ซึ่งแปลว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำหน้าที่เหมือนตำรวจ 이게 이제 면역 세포인데요. คือเป็นเซลล์หนึ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันนั่นเอง 이제 온 몸을 돌아다니면서 이제 이상하게 생긴 놈을 이제 체포하는 거죠. มันจะเวียนอยู่ในร่างกายเราไปเรื่อยๆแล้วพอไปเจอสิ่งแปลกปลอมในร่างกายมันก็จะไปจับ 이 암 세포는 이 다른 세포하고 좀 다릅니다. เซลล์มะเร็งเนี่ยจะแตกต่างจากเซลล์อื่นครับ 이 암 세포는 다른 세포들과 소통을 하지 않습니다. คือเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่ไม่ค่อยสื่อสารกับเซลล์อื่น 자기가 누군지를 밝히지도 않고 แล้วมันจะไม่บอกว่าตัวเองเป็นใคร 다른 사람의 다른 세포의 정보를 받지도 않습니다. แล้วก็ไม่รับรู้ถึงข้อมูลจากเซลล์อื่น 정보를 공유하지 않아요. ๆ คือมันจะไม่ชอบมาแชร์ข้อมูลนั่นเอง 이제 이 그놈이 이제 암 세포예요. มันจะรู้ว่าอ๋อไอตัวเนี้ยมันคือมะเร็ง 이 사람의 몸에는 세포들은 다 같은 정보를 가지고 คือ 있어요. ปกติร่างกายคนเราพวกเซลล์ต่างๆเนี่ยมันจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไปมา 그래서 그 세포들이 같은 정보를 가지고 있기 때문에 แล้วมันจะมีข้อมูลเดียวกันชุดเดียวกัน 만약에 뭐 눈썹 같으면 눈썹은 더 이상 자라지 않죠. 이렇게. อย่างเช่นว่าถ้าเราดูคิ้วเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวขึ้นเรื่อย 맞죠? ๆ ใช่ไหมครับ 이 막 눈썹이 매일매일 길어가지고 막 이렇게 한 달에 2번씩 뭐 눈썹 잘라야 돼요. 그런 거 ลองนึกส 아니잖아요. ภาพว่าคิ้วยาวขึ้นทุกวันเหมือนผมเราต้องตัดเดือนละครั้ง2 ครั้ง 근데 머리는 매일매일 자라요, 안 자라요? แต่ถ้าเป็นเส้นผมเป็นไงครับงอกขึ้นทุกวันใช่ไหมครับ 예, 머리는 자라서 그래도 한 달에 한 번, 2번씩 잘라야 돼요. แล้วเราก็จะต้องตัดผมอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือ2 ครั้งก็ได้ 여러분 손톱은 빠지면 예, 다시 납니다, 손톱은. เล็บก็เหมือนกันครับเล็บเนี่ยมันหลุดมันก็ยังงอกขึ้นมาใหม่ได้ 그렇죠? ใช่ไหมครับ 근데 손가락은 빠지면 다시 แต่ 나옵니까? นิ้วอะครับมันหลุดแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่ได้ไหมครับ 안 나오죠. ไม่ได้นะครับ 이런 이렇게 세포에 어떤 그 이제 규칙이 있고 이제 그런 게 있는데 이런 것은 다 세포들이 다 똑같은 정보를 가지고 있습니다. คือเซลล์พวกนี้เนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์มันมีระเบียบของมันแล้วมันมีข้อมูลของมันครับซึ่งมันจะมีของมันกันเองในร่าง 근데 กาย 이제 이 암 세포들은 그런 정보를 공유하지 않습니다. แต่ว่าถ้าไปเจอเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะไม่มาแบ่งข้อมูลกันไม่มาแลกกันอย่างนี้ 이제 그런 세포들을 이렇게 잡아내는 것이 이제 잡아서 죽이는 것이 NK 세포입니다. แล้ว NK เซลล์เนี่ยทำหน้าที่ในการไปเดินตรวจแล้วไปเจอพวกเซลล์พวกนี้แล้วก็เลยไปจัดการจับพวกเซลล์พวกนี้ครับ 예, 자 사람의 몸에 다음 사람의 ลองดูภาพถัด 몸에 ไป ในร่างกายคนเรานะครับ 예, 병균이 들어와서 มันมีเชื้อโรคเข้ามา 열도 나고 기침하고 목이 아프고 이제 그런 것처럼 พอเชื้อโรคเข้ามามันก็จะเริ่มมีไข้เริ่มไอเริ่มหนาวใช่ไหมครับ 예, 사람의 마음에 ในใจของคนเราเอง 예, 죄가 들어왔습니다. เมื่อตอนที่มีบาปเข้ามา 예, 아담을 통해서 죄가 모든 인간의 마음에 들어왔습니다. บาปได้เข้ามาในใจของมนุษย์เราทุกคนโดยผ่านทางอาดัมครับ
우리는 예를 들면 지금 제 나이가 이제 58입니다. ปัจจุบันนี้ผมเนี่ยอายุ58ครับ 그러면 60년 전에는 제가 어디 있었겠습니까? ถ้าอย่างนั้นประมาณ60ปีที่แล้วผมอยู่ที่ไหนครับ 60년 전에. 60ปีที่แล้ว 예, 이 세상에 없었죠. ผมไม่ได้อยู่ในโลกนี้ใช่ไหมครับ 그럼 어디 있었을까요? แล้วผมอยู่ไหนครับตอนนั้น 예, 아버지 몸속에 อยู่ 있었죠. ในร่างกายพ่อครับ 그래서 아버지가 뭐 7살 때 수영하다가 물에 빠져 죽었다 그러면 저는 못 태어나는 거죠. สมมติว่าคุณพ่อเนี่ยคือเขาว่ายน้ำตอนอายุ7 ขวบแล้วก็จมน้ำตายขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้ 그럼 60년 전에는 제가 아버지 몸에 있었고 เมื่อ60ปีที่แล้วผมอยู่ในร่างกายของคุณพ่อ 아버지는 태어나기 전에 할아버지 몸속에 있었고 คุณพ่อเองก่อนเกิดมาก็เคยอยู่ในร่างกายของคุณปู่ 할아버지는 태어나기 전에 이제 그 고조 할아버지 속에 있었고 แล้วก่อนปู่จะเกิดมาก็อยู่ในร่างกายของคุณทวด 고조 할아버지는 태어나기 전에 증조 할아버지는 태어나기 전에 고조 할아버지 แล้วก่อนที่ทวดเขาจะเกิดมาก็อยู่ในร่างกายของคุณพ่อเขาอีกทีหนึ่ง 그렇게 올라가면 ถ้าไล่ขึ้นไปแบบนี้ 지금부터 한 6천년 전에는 เมื่อประมาณสัก6,000 ปีก่อน 여러분은 어디에 있었어요? เราทุกคนอยู่ที่ไหนกันครับ 예, 아담의 몸속에 있었어요. อยู่ในร่างกายของอาดัมนั่นเอง 예, 그때는 우리가 다 아담에게 있었어요. เราทุกคนตอนนั้นอยู่ในอาดัมหมดเลย 우리의 고향은 บ้านเกิดเรา 에덴 동산이에요. อยู่ที่สวนเอเดนกันหมดนั่นเอง 예, 에덴 동산이 우리 고향이에요. คือบ้านเกิดที่แท้จริงๆคือสวนเอเดนครับ 자, 아담이 선악을 알게 하는 시가를 따먹었을 때 아담의 마음에 죄가 들어왔는데 เมื่อ 아담에게 죄가 들어왔는데 เมื่ออาดัมได้กินผลแห่งความสำนึกในความดีความชั่วก็ทำให้มีบาปเข้ามาเกิดขึ้น 그때 우리도 아담 안에서 죄를 받은 และ 것입니다. ตอนนั้นพวกเราก็ได้รับสิ่งที่เรียกว่าบาปพร้อมกับอาดัมในตัวอาดัม 예, 아담은 살인하거나 간음하지 않았습니다. ตอนนั้นอาดัมไม่ได้ไปฆ่าคนหรือไปข่มขืนใครนะครับ 아담은 도둑질하지 않았습니다. อาดัมไม่ได้ไปขโมยนะครับ 그러나 아담에게 이 죄가 들어왔습니다. แต่อาดัมก็มีบาปเข้ามา 그런데 이제 가인은 아벨을 죽였습니다. แล้วคาอินเนี่ยก็ได้ฆ่าอาเบลในถัดมา 왜 아담은 바로 이 죄라는 바이러스를 받아들인 เพ 것이고 ราะว่าอาดัมเนี่ยได้รับไวรัสที่ชื่อว่าบาปเข้ามาก่อนแล้ว 그래서 이제 증상이 나타나기 จึงเริ่มมี 시작했는데 อาการเกิดขึ้นในตัวลูกๆด้วย 그것이 바로 이제 미움, 이제 간음, 도둑질 이제 이런 것들입니다. ก็คือความเกลียดหรือว่าการล่วงประเวณีการขโมยพวกนี้ 우리는 태어날 때부터 이미 죄에 감염이 되어서 이 세상에 태어났다는 ตั้ 거예요. งแต่ที่เราเกิดมาเราก็เกิดมาในสภาพที่เราติดเชื้อที่เรียกว่าบาปเนี่ยตั้งแต่เกิดนั่นเองครับ 그래서 내가 원하지 않았지만 내 속에서 이제 그런 악한 생각들이 올라오게 เพราะฉะนั้น 됐습니다. แม้เราจะไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นจากตัวเราแบบนั้นอยู่ทุกๆวันนั่นเอง 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 이제 아주 어릴 때는 그런 것들이 나타나지 않았지만 ตอนยังเล็กๆเด็กๆอยู่เชื้อมันยังไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่ 나무가 자라면서 열매를 맺듯이 แต่มันเหมือนกับต้นไม้ที่เมื่อโตขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งมีผลเกิดขึ้นมาก 여러분 죄를 가지고 이 세상에 태어나서 เราเกิดมาพร้อมกับบาปในโลกนี้ครับ 이제 자라는 동안에 이제 많은 죄의 열매를 맺게 돼요. และในช่วงเวลาที่เราเติบโตเนี่ยก็เกิดผลเยอะแยะมากมายขึ้นเรื่อย 그렇다고 해서 바로 죄를 짓지는 ๆ 않습니다. แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำบาปทันทีทุกครั้ง 여러분 마음에서 악하고 더러운 생각이 올라올 때 ตอนที่มันมีสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายเกิดขึ้นจากใจเรา 그대로 다 행동을 하면 다 우리는 감옥에 가 있겠죠. ถ้าเราทำตามใจเราทุกอย่างเลยเราก็จะไปติดคุกกันทุกคนครับ 이제 그래서 이제 이 마음에서 올라오는 죄가 행동으로 옮겨지지 않도록 막는 것이 있었습니다. เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งที่มากั้นเราไม่ให้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราไปสู่การประพฤติทุกอย่าง 이제 그것이 뭐였냐면 สิ่งนั้นคืออะไร 다음 ภาพถัดไปนะครับ 사람의 마음에 어떤 악한 생각이 올라올 때 그것을 막는 것이 있었는데 ตอนที่มันมีจิตใจชั่วร้ายเกิดขึ้นในใจคนเรามันมีสิ่งที่จะมาปิดกั้นสิ่งนั้น 그게 뭐냐면 นั่นก็ 이제 คือ 양심이라는 것입니다. สิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกนั่นเองครับ 예를 들면 뭐 미움, เช่นสมมติมีความเกลียดเกิด 뭐 ขึ้น 음란, หรือความลามกเกิดขึ้น 도둑질 หรือการขโมย 이제 이런 생각이 이제 올라올 ความคิด 때 พวกเนี้ยมันขึ้นมา 이제 그것을 그러면 안 돼 하고 막는 게 แต่ 있습니다. มันจะมีสิ่งหนึ่งที่มาบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะ มันมากันเราไว้ภาพถัดไปนะครับ 예, 다음 ถัดไป 그게 막는 게 뭐였냐면 สิ่ง 이제 ที่มากันเราไว้ 양심이라는 คือ 것입니다. สิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกครับ 마음 속에서 어떻게 사람으로 그렇게 할 수가 있어? เราก็จะเริ่มคิดเฮ้ย
เป็นคนน่ะทำแบบนั้นไม่ได้หรอก 그 짐승들이 하는 เฮ้ยนั่น 짓이야. มันเป็นสิ่งที่สัตว์ทำกัน 남들이 보면 뭐라 하겠어. เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาจะว่ายังไง 이제 그래서 이제 악한 생각이 올라오지만 คือแม้เราจะมีความคิดที่ชั่วหรือไม่ดีเกิดขึ้น 대부분 양심에 막혀서 이제 내가 죄를 짓는 행위까지 안 하는 แต่ 범죄까지 ส่วน 안 ใหญ่ 하는 มันจะไปติดที่สิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกเราจึงไม่กระทำออกมาจนไปทำ 미움이 ผิด 올라옵니다. มันมีความเกลียดเกิดขึ้นครับ 딱 때려 죽일까? คิดในใจอยากต่อยให้มันตายเลย 근데 처음에 이제 양심이 그걸 แต่ 막습니다. มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกมาหยุดเราไว้ 어떻게 그렇게 할 수가 있어? เฮ้ยจะไปต่อยเขาได้ยัง 너 ไง 사람으로서 어떻게 그런 짓을 할 수 เฮ้ย 있어? แกเป็นคนน่ะในฐานะคนแกจะไปทำร้ายเขาได้ยังไง 양심이 막습니다. มันจะมีจิตสำนึกมากันเราไว้ครับ 그런데 가끔 양심은 또 허락을 해줍니다. แต่บางทีจิตสำนึกเราก็อนุญาต 언제? เมื่อไหร่ 너무 화가 나면, เมื่อตอนเราโกรธมาก 너무 충동이 되면, ๆ ตอนที่มันเกิดอารมณ์ที่ฉุกเราหุกขึ้นมา 아 상관없어. ไอ้ยช่างมัน 더 이제 이 양심을 뚫고 나갑니다. มันก็จะทะลุจิตสำนึกออกมา 그렇다고 바로 범죄와 연결되지는 않습니다. แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากระทำกับสิ่งที่เรียกว่าการกระทำบาปทันที 또 막는 것이 있습니다. มันก็จะมีสิ่งที่มากั้นเราอีกทีหนึ่ง 무엇이 막죠? อะไรมากั้นอีกทีหนึ่งครับ 또 그러다가 감옥에 가. เฮ้ยแต่ถ้าทำแบบนี้ติดคุกนะเว้ย 법을 어기면 감옥 가. เฮ้ยถ้าทำผิดกฎอะติดคุกนะ 법이 막죠. มันจะมีกฎมากันไว้อีกทีหนึ่ง 여기 앉아 계신 분들은 대부분 그 법에 이제 막혀서 죄를 짓지 않고 이제 마음으로만 죄를 짓고 이제 여기 앉아 계신 ค 겁니다. นส่วนใหญ่ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะไปติดไอ้ตรงที่เรียกว่ากฎเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เราไม่กล้าทำมันก็เลยไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นแล้วนั่งกันอยู่ตรงนี้ 이제 그 마음에서 올라오는 생각, 그 양심부터 이제 법까지 이게 두꺼운 사람이 있고 이제 얇은 사람이 있습니다. และจากสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกจนมาถึงกฎเนี่ยมันจะมีหลายชั้นอยู่ข้างในบางคนหนาบางคนบาง 이제 그것이 이제 얇은 사람들은 이제 바로바로 이제 범죄를 저지르게 돼요. คนที่ชั้นป้องกันตรงนี้มันบางเนี่ยมันจะมีอารมณ์มีการกระทำความผิดบาปเกิดขึ้นง่ายมากแล้วก็เร็วมาก 그런데 이제 이게 두꺼운 사람들이 있어요. แต่คนที่มีหนาหน่อย 왜 그러냐면 이제 종교를 가지고 있다든지 เช่นอาจจะมีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องข้างใน 또 교육을 많이 หรือ 받았다든지 บางคนเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาที่เขาได้รับ 이제 이런 사람들 조금 더 두꺼워서 คนเหล่านี้จะมีชั้นนี้ที่หนากว่าคนอื่น 이제 마음에 있는 악한 생각이 밖으로 튀어나오기까지 시간이 좀 เพราะฉะ 걸립니다. นั้นกว่าไอความคิดชั่วร้ายที่อยู่ข้างในใจมันจะโผล่ออกมาถึงภายนอกเนี่ยมันต้องผ่านหลายชั้นและใช้เวลา 이제 이 두께를 우리는 인격이라고 얘기를 합니다. ซึ่งความหนาเนี่ยเราเรียกว่าบุคลิกของคนนั่นเอง 인격이 이제 그 얇은 사람이 있고 인격이 두꺼운 사람이 คนบาง 있는데 คนเนี่ยบุคลิกนี้มันบางคนเนี่ยหนาครับ 그런데 하나님은 이 행위를 보시지 않고 마음 중심을 ซึ่ง 보십니다. พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ดูที่ตรงนั้นที่เป็นการกระทำแต่ไปดูที่ข้างในใจนั่นเอง 자, 다음 ลองดูอีกนิดหนึ่งครับ 예. 자, 다음 ถัดไปเลยนะครับ 예. 자, 다음 ถัดไปครับถัดไป 자, 하나님은 무엇을 보신다고요? พระเจ้าเนี่ยมองอะไรนะครับ 우리의 행위를 보시지 않으십니다. ไม่ได้มองที่เปลือกนอกที่เป็นการกระทำของ 그 เรา 사람의 행위는 살인하고 간음하고 도둑질하는 건데 คือข้างนอกเนี่ยเขาทำก็คือไปขโมยฆ่าคนหรือร่วมประเวณีอะไรอย่างนี้ 비록 그 행위를 내가 그 죄를 짓지 않았다 할지라도 แต่แม้ว่าเราจะไม่ได้กระทำความผิดบาปนั้นก็ตาม 하나님은 마음 중심을 보시고 พระเจ้าเนี่ยมามองดูข้างในใจคนเรา 뭐라고 말씀하셨냐면 แล้วก็บอกว่า 사람의 마음에 계획하는 것이 항상 악할 뿐임을 보셨다 이렇게. พระองค์ทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนเป็นเรื่องร้ายเสมอ 하나님은 사람의 행위를 보지 않으시고 마음 중심을 คือ 보십니다. พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ไปดูที่การกระทำข้างนอกของเขานั่นเองไปดูข้างในใจพวกเขา 아담이 받아들인 죄 안에 ในความบาปคือข้างในสิ่งที่อาดัมรับมา 인간이 범하는 모든 죄가 다 들어있는 거예요. มันมีความผิดบาปทุกอย่างที่มนุษย์เราทำอยู่ข้างในครับ 코로나 균 안에 모든 것이 다 들어있는 것처럼 เหมือนที่ในเชื้อโควิดเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่ในนั้นเต็มไปหมด 아무런 증상이 없어도 이미 코로나 환자인 것처럼
แม้เราจะไม่ได้มีอาการอะไรออกมาแต่เราติดเชื้อก็หมายความว่าเราเป็นผู้ป่วยโควิด 우리가 죄를 하나도 안 지었다 할지라도 우리는 이미 이 죄에 감염된 죄인이라는 거예요. แม้เราจะไม่ได้ไปกระทำความผิดบาปไม่ได้มีอาการอะไรแต่เราก็เป็นคนมีเชื้อที่เรียกว่าบาปอยู่ข้างในนั่นเอง 나는 죄를 지었기 때문에 죄인이 아니라 ไม่ใช่ว่าเพราะฉันไปทำบาปฉันจึงเป็นคนบาป 우리가 갓 태어났을 때 แต่ตั้งแต่เราเกิดมาแรก 얼마나 정말 순수하고 얼마나 깨끗하고 예 얼마나 정말 그 죄가 없이 보입니까? ๆเด็กเหล่านั้นเนี่ยเกิดมาแล้วดูแบบใสซื่อบริสุทธิ์ดูสะอาดดูไม่น่าจะทำบาปและได้เลย 여러분들도 태어났을 때는 다 그랬어요. ทุกท่านเนี่ยตอนเกิดมาก็เป็นอย่างนั้นกันหมดครับ 예, 여러분 지금 우리 이런 얼굴이 아니었단 ต 말입니다. อนเราเกิดมาไม่ใช่หน้าแบบนี้ หรือรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับ 너무 순수하고 너무 깨끗한 ทุกคน 얼굴이었어요. เกิดมาแล้วดูแบบใสซื่อบริสุทธิ์ดูแบบไม่น่าจะทำบาปได้เลย 아무런 범죄를 저지르지 않은 상태에 เป็น 있었지만 สภาพที่ไม่เคยกระทำบาปเลยสักครั้งด้วยซ้ 그렇지만 죄인이었습니다. ำแต่ตอนนั้นก็ยังเป็นคนบาปครับ 이해가 되십니까? เข้าใจไหมครับ 아, 내가 이런 죄를 짓지 않았다면 나는 내가 이렇게 죄인이 아니었을 텐데. โอ้ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปทำบาปแบบนี้เราก็คงไม่บาปเราคงไม่ใช่คนบาปคิดอย่างนี้ 아니에요. ไม่ใช่เลยครับ 그 죄 안 지었어도 แม้คุณจะไม่ได้ไปทำอย่างนั้น 예, 이미 죄인이었습니다. คุณก็เป็นคนบาปไปแล้ว 우리는 행위로 죄인이 된 것이 아니라 เราเนี่ยไม่ได้กลายเป็นคนบาปเพราะการกระทำนั้น 이미 아담 안에서 값없이 공짜로 죄인이 되었습니다. แต่เรากลายเป็นคนบาปในอาดัมโดยไม่ได้ทำอะไรได้มาฟรีตั้งแต่แรกแล้ว 이해가 되시죠? เข้าใจใช่ไหมครับ 그리고 아담 안에서 모든 사람이 이미 다 죄인이 되었기 때문에 ซึ่งคนทุกคนกลายเป็นคนบาปในอาดัมมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว 이제 스스로 이 죄에서 벗어날 수 있는 사람은 จึง 없습니다. ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะหลุดพ้นออกมาจากบาปนี้ได้ด้วยตัวเองสักคน 예, เดียว 성경에는 뭐라고 말하고 พระ 있냐면 คัมภีร์จึงบอกว่า 표범이 그 점을 반점을 없앨 수 있느냐? เสือดาวเปลี่ยนลายของมันได้หรือ 예, 그 흑인이 그 피부를 바꿀 수 있느냐? หรือคนผิวสีคนเอธิโอเปียจะเปลี่ยนสีผิวของเขาได้หรอ 바꿀 수 있다면 ถ้าเขาเปลี่ยนได้ 악에 익숙한 너희도 선을 행할 수 พว 있다고 ก 했습니다. เจ้าซึ่งเคยคุ้นเคยต่อการกระทำความผิดบาปก็จะกลายมาเป็นคนที่ดีได้ 그 말은 뭐냐면 불가능이라는. นั่นหมายความว่าเป็นไปไม่ได้นั่นเอง 우리는 선이 없기 때문에 เพราะว่าเราไม่ได้มีความดีอยู่ 선을 행할 수 없는 인간이라는 거예요. เราเป็นมนุษย์ที่ทำสิ่งที่ดีไม่ได้ 그래서 우리가 가진 선은 다 가짜 เพราะ 선이에요. ฉะนั้นความดีที่เราทำขึ้นมามันเป็นความดีปลอมหมด 예, 금이 아니고 가짜 금은 시간이 지나면 이 색깔이 변하는 เห 것처럼. มือนกับทองคำที่ปลอมเนี่ยมันเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะแปรเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสี 우리는 선이 없기 때문에 คนเราไม่ได้มีความดีแท้ 이 가짜 선을 가지고 있는 거예요. เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าความดีปลอมต่างหาก 그래서 우리가 가진 선은 다 한계가 있어요. เพราะฉะนั้นความดีของเราเนี่ยเป็นความดีปลอมที่มันมีขีดจำกัด 예, 참는 것도 한계가 있고 ความอดทนของเราจึงมีขีดจำกัด 남을 도와주는 것도 การ 한계가 ช่วยเหลือคน 있고 อื่นก็มีขีดจำกัด 예, 남을 사랑하는 것도 한계가 การรักค 있고 นอื่นก็มีขีดจำกัด 다 한계가 ทุก 있어요. อย่างจะมีขีดจำกัดของเรา 한계에 도달하면 다 악으로 나와요. พอมาถึงขีดจำกัดของเราทุกอย่างจะเปลี่ยนกลายเป็นความชั่วทันที 아, 그래도 나는 이 어느 정도는 선했어, 착했어 이런 거는 아직 한계가 드러나지 않았기 บางคน 때문에 ที่บอกว่าโอ้ยเราก็ดีเหมือนกันนะอย่างโน้นอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ถึงขีดจำกัดแค่นั้นเอง 한계가 드러나면 เมื่อไหร่ที่ไปถึงขีดจำกัด 다 악이에요. ทุกอย่างจะเปลี่ยนกลายเป็นความชั่วหมด 그래서 하나님은 우리 마음 중심을 보시고 เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูข้างในลึกๆในใจเรา 항상 악할 뿐임을 และพระอง 보셨다. ค์ทรงมองว่าชั่วร้ายเสมอไปครับ 우리가 몇 프로 악하다고요? พวกเราชั่วร้ายกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 100% 악해요. มองว่า100%นั่นเอง 몇 프로 악해요? กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 100%. 뭐 70% 30%가 아니에요. ไม่ใช่70-30นะครับ 100% 악한 거예요. แต่เป็น100%นั่นเอง 그래서 우리는 이미 이 죄라는 바이러스로 인해서 คือเนื่องด้วยเชื้อไวรัสที่เรียกว่าบาปเนี่ย 하나님께서 이제 사망을 명하셨어요. พระเจ้าเนี่ยก็กำหนดว่านี่คือความตายแล้ว 우리의 범죄 때문에 지옥에 가야 되는 게 เรา 아니라 ไม่ใช่ต้องไปนรกเพราะเรากระทำบาปนะครับ 아담을 통해서 들어온 이 죄 때문에 이미 지옥이라는 판결을 태어날 때부터 이미 받고 แต่ 태어났어요. เนื่องด้วยความบาปที่ได้มาตั้งแต่อาดัมเนี่ยเราถูกตัดสินว่าจะต้องตายจะต้องไปนรกตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง 예, 그래서 모든 사람이 다 이 지옥에 가고 멸망을 받아야만 เพราะฉะนั้นคนทุกคนเนี่ยจึงต้องไปนรกและต้องพินาศเท่านั้น 다음. ดูถัดไปนะครับ 예, 그런데 혹시 여러분 이제 이런 마크 보셨어요? แต่ว่าทุกท่านน่าจะเคยเห็นตราเหล่านี้ใช่ไหมครับ
앰뷸런스에 보면 다 이런 마크가 있어요. ส่วนใหญ่ถ้าตามรถพยาบาลรถพวกเนี้ยมันจะมีตานี้อยู่ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 이 앰뷸런스는 사람의 생명을 지금 급하게 구하는 그 일을 하는 것이 앰뷸런스인데 รถฉุกเฉินรถ ambulance หรือรถพยาบาลเนี่ยมันเป็นรถที่เอาไว้ช่วยชีวิตคนอย่างกระทัน 거기에 หัน 있는 그 마크에 공통점이 있어요. มันจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ในตานี้ทุกที่ครับ 거기에는 다 뱀이 그려져 있어요. คือมันจะมีงูอยู่ในตานี้ทุกครั้ง 여러분 뱀 좋아하세요? พวกคุณชอบงูกันไหมครับ 뱀 징그럽고 โอ้โห 싫어요. งูนูขยะแขยงไม่ชอบใช่ไหมครับ 근데 왜 생명을 구하는 이 앰뷸런스에는 왜 다 뱀이 แต่ 들어있을까요? ทำไมพวกรถพยาบาลรถฉุกเฉินทุกคันที่ช่วยชีวิตคนมันจะต้องมีตานี้ที่มันต้องมีงูอยู่ทุกครั้ง 예, 죽어가는 생명을 살리는 일을 하는 이 앰뷸런스에는 왜 이렇게 이 뱀이 그려져 ทำไม 있을까요? ต้องมีรูปงูสำหรับการไปช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายอะครับ 이거는 세계적으로 다 อันเนี้ย 공통적이에요. เหมือนกันทั่วโลกเลยมีตาแบบนี้ 중국에도 그렇고 ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน 한국에도 ประเทศเกา 그렇고 หลี 저는 잘 모르지만 태국도 그럴 ผ 거예요. มก็ไม่แน่ใจในประเทศไทยก็น่าจะมีตาแบบ 예, นี้ 유럽도 그렇고 아프리카도 ยุโรป หรือ 그렇고 แอฟริกาก็ตานี้กันหมดนะครับ 미국도 그렇고 남미도 그래요. หรือไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรืออเมริกาใต้ก็เหมือนกัน 아, 왜 그럴까? ทำไม 여러분, 이거는 이 그림은 오늘 읽었던 민수기 21장에서 나온 거예요. ซึ่งสัญลักษณ์นี้เริ่มต้นมาจากพระคำการดันวิถีบทที่ 21 ที่เราอ่านวันนี้นั่นเองครับ 이스라엘 백성들이 광야에서 คือตอนที่ชาวอิสราเอลไปอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 길로 인해서 마음이 상했다고 했어요. ในพระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาท้อถอยเพราะเหตุหนทาง 마음에 많은 불평이 คือ 일어났어요. เขามีคำบ่นเกิดขึ้นมากมายในใจ 하나님의 은혜로 그들은 진짜 그 애굽에서 나왔어요. พวกเขาได้ออกมาจากอียิปต์โดยพระคุณของพระเจ้าครับ 왜 하나님의 은혜로 나왔죠. ได้ออกมาโดยพระคุณของพระเจ้า 어린 양의 피를 발라서 이제 구원을 받은 거예요. คือได้รับเลือดของลูกแกะแล้วก็ได้รับความรอดนั่นเอง 430년 동안 이제 그 노예 생활을 하다가 เคยใช้ชีวิตเป็นทาสอยู่ 430 ปี 예, 그들이 이제 그 애굽에서 하나님의 은혜로 이제 구원을 받았습니다. หลังจากนั้นพวกเขาได้รับพระคุณจากพระเจ้าได้รับความรอดออกมาจากอียิปต์ 이 하나님께서 홍해를 갈라주셔서 แล้วพระเจ้าก็ได้แยกทะเลแดงให้เขา 예, 그 마른 땅을 밟고 지나간 거예요. และให้พวกเขาเดินผ่านดินแห้งนั้นไป 그리고 그 많은 사람들이 하나님께서 매일매일 만나를 주셔서 아침마다 먹고 살았어요. แล้วคนมากมายเหล่านั้นก็ได้กินอยู่ทุกเช้าทุกวันเนี่ยโดยผ่านทางมานาที่พระเจ้าให้ 예, 그리고 낮에는 더울까봐 하나님이 이렇게 구름 기둥으로 이제 구름으로 이제 그 더위를 ต 막아주셨어요. อนกลางวันพระเจ้าเนี่ยกลัวประชาชนร้องจึงได้เอาเสาเมฆเนี่ยมาบังแดดเอาไว้ให้พวกเขา 밤에는 추울까봐 이제 불 기둥으로 따뜻하게 ตอนกลาง 해주셨어요. คืนกลัวพวกเขาหนาวจึงได้ใช้เสาเพลิงไว้ให้พวกเขาได้อบอุ่น 그리고 언제든 바위를 때리면 바위 밑에 신선한 물을 마시게 해주었어요. แล้วเมื่อพวกเขาไปเจอศิลาหินอันไหนไปตีก็ทำให้มีน้ำเกิดขึ้นจากตรงนั้น 예, 그들은 100% 하나님의 은혜로 살았어요. พวกเขาอยู่ได้โดยพระคุณของพระเจ้าเนี่ย100% 그럼 감사해야 돼, 안 해야 돼? อย่างนี้ต้องขอบคุณไหมครับ 근데 그들이 뭐라고 했죠? แต่พวกเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม 이 ครับ 성경에 뭐라고 돼? ถ้าดูในพระคัมภีร์บอกว่า 5절의 말씀에 보면 ในข้อที่5นะครับ 백성이 하나님과 모세를 향하여 원망하되 어찌하여 우리를 애굽에서 인도하여 올려서 이 광야에서 죽게 하는고 이곳에는 식물도 없고 물도 없도다 우리 마음이 이 박한 식물을 싫어하노라 하며 그랬습니다. และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้าและว่าโมเสสว่าทำไมพวกพาเราออกจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดารเพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำเราเบื่ออาหารอันไร้ค่านี้ 여러분 그 식물도 없고 물도 없으면 그들이 어떻게 살았어요? พวกเขาไม่มีอาหารไม่มีน้ำแล้วพวกเขารอดมากันได้ยังไงครับ 매일매일 그들은 그 물을 마시고 그 음식을 만나를 먹고 ที่ 살았는데 จริงพวกเขาก็ได้กินได้ดื่มอยู่เรื่อยๆทุกวันครับ 그들이 불평하는 거예요. แต่พวกเขาก็ยังบ่นอยู่ 그리고 이 마음이 이 박한 식물을 싫어한다 แล้ว 그랬는데 พวกเขาก็บอกว่าเราเบื่ออาหารอันไร้ค่านี้ 이 박한 식물은 다른 게 아니라 만나예요. ซึ่งอาหารอันไร้ค่านี้ก็คือมานาที่พวกเขากิน 그들이 매일 은혜로 먹는 그 음식이 만난데 คือ
อาหารที่พวกเขากินอยู่ทุกวันโดยพระคุณคือมานา 일하지 않고 그들이 거둔 그 음식 하나님이 주신 음식인데 เป็นอาหารที่พวกเขาได้มาโดยไม่ต้องทำไม่ต้องมาทำงานไม่ต้องลงแรงเลยได้มา 하나님을 향해서 원망하고 모세를 원망하는 แต่ 거예요. พวกเขาก็ยังบ่นต่อว่าพระเจ้าและบ่นต่อว่าโมเสส 하나님 그 이야기를 들으시고 พอพระเจ้าได้ยินอย่างนั้น 뭘 내리셨어요? พระเจ้าจึงได้ให้อะไรเข้ามาครับ 불뱀을 내리셨어요. งูแมวเสาเข้ามา 여러분 이 불뱀은 งูแมวเสานี้ 예, 보통 이렇게 독을 가진 코브라보다 그 독이 6배는 더 강하다고 그래요. เขาบอกว่ามีพิษที่ร้ายแรงกว่างูเห่าเนี่ยประมาณ6เท่าได้ 그리고 짧고 빨라서 แล้วมันเป็นงูที่สั้นแล้วเร็ว 굉장히 빠른 속도로 이렇게 움직이면서 มันจะขยับได้อย่างรวดเร็วมาก 사람들을 무는 거예요. แล้วมันก็ไปกัดคนครับ 하나님이 불뱀을 내려주신 목적은 เหตุผลที่พระเจ้าให้งูแมวเสาเข้ามา 물으라고 보낸 거예요. ก็เพื่อที่จะเอามากัดประชาชนครับ 하나님이 보냈으니까 얼마나 많이 나왔겠어요. แล้วลองคิดดูพระเจ้าส่งมาแล้วมันเยอะขนาดไหน 예, 부엌에서도 나오고 อยู่ดีๆโผล่มาในครัว 화장실에서도 อยู่ดีๆโผล่ 나오고 มาในห้องน้ำ 침실에서도 อยู่ดีๆอ 나오고 อกมาจากที่นอน 예, 온 사방이 불뱀으로 โอ้ 가득 ไป 찼어요. ไหนก็เต็มไปด้วยงูแมวเสาเต็มไปหมด 그 불뱀에 물려 사람들이 죽어가는 거예요. แล้วคนที่ถูกงูแมวเสาเหล่านี้กัดก็จะตาย 이제 그제서야 이제 모세에게 ตอน 나와서 นั้นพวกเขาก็เลยออกมาหาโมเสส 뭐라고 얘기했냐면 แล้วก็บอกว่า 우리가 하나님과 모세를 향해서 죄를 범했다. เราได้ทำผิดต่อพระเจ้าและผิดต่อโมเสส 그래서 우리 이제는 자 여기 보면 이렇게 돼 있습니다. แล้วในนี้ก็จะบอกอย่างนี้ครับ 7절 ในข้อที่ 백성이 모세에게 이르러 가로되 우리가 여호와 당신을 향하여 원망함으로 범죄하였사오니 여호와께 기도하여 이 뱀들을 우리에게서 떠나가게 하소서. และประชาชนมาหาโมเสสกล่าวว่าเราทั้งหลายได้กระทำบาปเพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้าและบ่นว่าท่านขอทูลแด่พระเจ้าของขอพระองค์ทรงนำงูไปจากเราเสีย 기도해서 이 뱀들을 다 없애달라고 했는데 ช่วยอธิษฐานเอางูออกไปจากเราให้หน่อย 모세는 แต่โมเสส 자 하나님은 모세에게 뭐라고 했느냐? คือตอนนั้นพระเจ้าบอกกับโมเสสว่า 불뱀을 없애는 대신에 อ่ะแทนที่จะเอางูแมวเสาออกไป 이 불뱀을 만들어서 장대 위에 달아라. ให้ทำงูเนี่ยติดไว้ที่เสา 누구든지 물린 자마다 그것을 쳐다보면 산다고 แล้ว 했어요. เมื่อใครก็ตามถูกงูกัดให้มองไปที่เสานั้นแล้วก็จะมีชีวิตรอด 쳐다보면 살리라. บอกให้มองแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ครับ 병원에 가야 사는 게 아니고 ไม่ใช่ไปโรงพยาบาลแล้วมีชีวิตอยู่นะครับ 독을 빼내려고 애써야 사는 게 아니고 ไม่ใช่พยายามเอาพิษงูออกแล้วมีชีวิตอยู่นะครับ 뭐 하면 산다고요? แต่ทำยังไงถึงมีชีวิตอยู่นะครับ 쳐다보면 บอก 산다. มองแล้วมีชีวิตอยู่ได้ 모세가 그래서 그 뱀을 노스로 만들었습니다. โมเสสจึงได้ทำงูเป็นงูทองสำริด 다음 ดูถัดไปครับ 다음 ถัดไปเลยครับถัดไป 다음. ภาพถัดไปครับ 예. 이 모세가 이 불뱀을 이제 그 노스로 만들어서 장대 위에 달았습니다. โมเสสจึงได้ทำงูเป็นงูทองสำริดติดไว้ที่เสาครับ 그래서 사람들이 뱀에 물려 죽어가다가 이 노뱀을 쳐다보면 ซึ่งเมื่อคนเราถูกงูกัดแล้วก็พอกำลังจะตายมองไปที่งูทองสำริดนั้น 몸에 있는 독이 다 사라지게 ปรา 됐어요. กฏว่าพิษในร่างกายมันหายไปหมด 분명히 뱀에게 물린 흔적은 있는데 ทั้งนั้นนี่มีร่องรอยถูกงูกัดตามตัว 독이 없는 거예요. แต่ไม่มีพิษอยู่ในร่างกาย 물렸지만 죽지 않는 거예요. คือถูกงูกัดแต่ไม่ตาย 하나님 백성들이 원한 건 불뱀을 없애달라고 했지만 ประชาชนสิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือเอางูแมวเสาออกไป 하나님이 모세에게 주신 방법은 불뱀을 없애는 것이 네. 아니라 노뱀을 쳐다보면 살게 했어요. แต่วิธีที่พระเจ้าให้แก่โมเสสและประชาชนไม่ใช่การเอางูแมวเสาออกไป แต่เป็นการมองดูที่งูทองสำริด 물려도 노뱀만 쳐다보면 아무 문제가 안 ถึง 되는 แม้ถูกกัดก็มองไปที่งูทองสำริดก็ไม่เป็นปัญหาอะไร 거예요. 쳐다본 적 살더라 그랬습니다. จึงบอกว่ามองดูจึงมีชีวิตอยู่ได้ 예, 여러분 저도 이제 그 처음에 예배당 부지에 들어가니까 뱀이 많더라고요. ตอนแรกผมเข้าไปในที่ดินที่เราซื้อก็มีงูเยอะมากครับ 사람이 살지 않은 곳이었기 때문에 เพราะว่าเป็นที่ที่คนไม่ได้อยู่มาก่อน 예, 뱀이 많았어요. งูจะเยอะครับ 여러분 뱀이 많을 때는 어떻게 하면 แล้วพอมี 돼요? งูเยอะเราต้องทำยังไงรู้ไหมครับ 돼지를 풀어주면 돼요. เราไปเลี้ยงหมูไว้นั่นเองครับ 이게 그 돼지는 비계가 두꺼워서 หมูเนี่ยมันจะมีหนังหนา 이 독사에게 딱 물려도 คือมีไขมันหนาถึงแม้จะถูกงูกัด 아무 문제가 안 되는 거예요. มันจะไม่เป็นปัญหากับตัว 그리고 이제 뱀이 그 돼지가 이렇게 돼지가 뱀을 쳐다보면 แล้วเมื่อหมูมองไปที่งู 맛있는 이제 그
소세지 같은 거예요. สำหรับหมูแล้วเนี่ยมองว่าเป็นเหมือนไส้กรอกยาวๆอร่อย 그래서 얼른 잘라서 먹습니다. ๆมันจะรีบไปตัดเป็นชิ้นๆกินเลย 예, 이 돼지는 독사에 물려도 아무 이상이 없어요. หมูเนี่ยต่อให้โดนงูพิษกัดมันไม่เป็นไรเลยครับ 그래서 이 뱀이 많은 곳에는 돼지를 풀어주면 돼요. เพราะฉะนั้นที่มีงูเยอะเอาหมูไปปล่อยเนี่ยอยู่เลย 아무리 그 불뱀이 사람들을 물어도 แม้งูแมวเซาพวกนี้จะมากัดคนเท่าไหร่ 노뱀을 쳐다보면 คนมองไปที่งูทองสำริด 독이 다 사라지기 ป 때문에 รากฏว่าพิษงูหายไปหมดเลยครับ 아무 이상이 없는 ไม่ 거예요. เป็นอะไร 그래서 이 노뱀을 쳐다본 적 살더라 그렇게 พระคัมภี 돼요. ร์บอกว่ามองดูที่งูทองสำริดนั้นก็มีชีวิตอยู่ได้ครับ 이게 이제 그 이스라엘 백성들이 광야에서 이 노뱀을 쳐다보면 이제 살았던 구원에 관한 얘기예요. นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดารคือเรื่องราวของคนอิสราเอลที่มองดูที่งูทองสำริดและมีชีวิตอยู่ได้ 이제 그 뒤에 이제 예수님이 이 땅에 오셨는데 หลังจากนั้นพระเยซูก็ได้ลงมาบนโลกนี้ 예수님이 이 이야기를 또 하시는 거예요. แล้วพระเยซูก็มาพูดเรื่องนี้ด้วย 뭐라고 하셨습니까? พูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 자, 우리 요한복음 3장 ลองดูในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 요한복음 3장 14절 말씀 3ยอห์นบท 보겠습니다. ที่3ข้อที่14ครับ 3장 14절에 보면 บทที่3ข้อที่14 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 인자도 들려야 하리니 โมเสสได้ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใดบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น 이는 저를 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 하십니다. เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ 예수님께서 말씀하신 거예요. พระเยซูตรัสบอกเอง 너희들 이야기 들어서 알지. พวกเธอเคยได้ยินมาใช่ไหมเรื่องแบบนี้ 모세가 광야에서 노뱀을 높이 들어서 โมเสสเนี่ยเอางูตั้งขึ้นบนเสาบนในถิ่นทุรกันดาร 그것을 쳐다보고 구원을 받은 것처럼 แล้วเมื่อคนมองดูคนนั้นก็จะมีชีวิตก็รอด 인자도 나도 เช่นเดียวกันคือฉันบุตรมนุษย์เนี่ย 그 노뱀처럼 이렇게 달려야 된다라는 얘기를 합니다. ฉันเนี่ยก็จะต้องไปถูกห้อยถูกตึงบนไม้เหมือนกัน 그 이유는 뭐냐면 เหตุผลนั้นคืออะไร 노뱀을 쳐다본 적 산 것처럼 เพื่อเหมือนกับตอนที่คนอิสราเอลมองดูที่งูทองสำริดแล้วมีชีวิตอยู่ได้ 나를 믿는 자는 영생을 얻게 ค 하려고. นที่มองมาที่เราและเชื่อในเราก็จะได้ชีวิตนิรันด 그래서 ร์ 이 노뱀 이야기를 자세히 들으면 ถ้าเราไปฟังเรื่องงูทองสำริดนี้อย่างชัดเจน 우리가 예수님을 통해서 영생 얻는 것을 알 수가 있다. เราจะรู้ได้ว่าอ๋อเราได้ชีวิตโดยผ่านพระเยซูนี่เอง 여러분 모든 성경에 나오는 모든 재료들은 그 뜻을 가지고 있습니다. ซึ่งทุกอย่างที่อยู่ในพระคัมภีร์มันจะมีความหมายเหล่า 예를 นี้หมด 들면 เช่น 금. ไม่ว่าจะเป็นทองค 예, 금은 하나님의 영광을 뜻합니다. ำทองคำเนี่ยหมายถึงพระเกียรติหรือพระสิริของพระเจ้า 은. เงิน 예, 은은 이제 하나님의 은혜를 뜻합니다. เงินเนี่ยหมายถึงพระคุณของพระเจ้า 이제 그 놋, 동, 예, 놋 같은 것은 หรือไม่ว่าจะเป็นทองสำริดทองแดงพวกนี้ 하나님의 심판을 뜻합니다. หมายถึงการพิพากษาของพระเจ้า 예, 그래서 성막에서 이제 제단 이 번제단에 이제 삽이나 집게나 이제 불 속에 들어가는 모든 것들은 놋으로 เพราะ 만들어라. ฉะนั้นในพระพลาเนี่ยในเครื่องท่านบูชาไม่ว่าจะเป็นพวกพั่วหรือไม่ก็พวกอะไรที่เอาไว้หนีบทุกอย่างเนี่ยจะทำจากทองสำริดครับ 그러니까 이제 모세가 놋으로 불뱀을 만들었는데 โมเสสเนี่ยได้ทำทองงูเป็นทองสำริดขึ้นมา 그것은 무엇을 의미하냐면 นั่นหมายถึงอะไร 심판받은 뱀이라는 ห 거예요. มายถึงงูที่ถูกพิพากษานั่นเอ 예, ง 하나님의 심판을 받은 뱀. อ๋องูที่ได้ถูกพิพากษาของพระเจ้า 나를 물고 คือมันกัดเรา 나에게 고통을 주고 มันให้ความทุกข์ทรมานกับเรา 나에게 죽음을 주는 แล้วมันเอาความตายมาสู่เรา 이 불뱀이 ไอ้งูแมวชาวตัวเนี้ย 하나님의 심판을 이미 받았구나. มันถูกพระเจ้าพิพากษาเรียบร้อยแล้ว 저 장대 위에서 이미 심판을 받았구나. อ๋อมันถูกตัดสินพิพากษาบนไม้นั้นเรียบร้อยแล้ว 그것을 쳐다보면 เมื่อมองไปที่นั่น 이 몸 안에 있는 독이 다 사라지는 ทำให้พิษ 거예요. ในร่างกายเรามันหมดไป 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 몸에 있는 독이 사라지는 거예요. คือพิษในร่างกายมันหมดไป 뭘 보면 เมื่อมองไปที่ไหน
심판받은 뱀을 ม 봅니다. องไปที่งูที่ถูกพิพากษานั่นเอง 그렇게 생명을 얻은 것처럼 และได้ชีวิตรอดมาอย่างนั้น 예수님을 쳐다보면 영생을 เหมือนกัน 얻는다는 ครับ 거예요. เมื่อเรามองไปที่พระเยซูเราก็ได้ชีวิตนิรันดร์นั่นเอง 그게 뭐냐면 นั่นคืออะไร 하나님은 죄를 가지고 태어난 모든 인생에게 พระเจ้าทำให้มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาพร้อมกับความบาปนั้น 불뱀에게 물리게 했어요. ถูกงูแมวเซากัดครับ 다시 말하면 이 불뱀이 뭐냐면 งูแมวเซานี้คืออะไรครับ 예, 범죄예요. นั่น 범죄. ก็คือการกระทำความผิดบาปนั่นเอง 뭐라고요? คืออะไรนะครับ 예, 범죄. คือการกระทำบาปนั่นเอง 죄를 지을 수 있는 이 가능성. คือความน่าจะเป็นที่เราจะทำบาปกัน 예, 우리는 이걸 또 가지고 태어났죠. เราก็มาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ 자, 우리는 죄를 지을 가능성이 많아야 เรา 많아요. มีโอกาสที่จะทำบาปกันทุกคนไหมครับ 예, 불뱀이 아무데나 사방간 데서 เหมือนที่มีงู 나타나는 แมวเซากระจายอยู่ทุกที่เลย 우리는 죄를 지을 가능성이 사방간 데 있어요. พวกเรามีโอกาสที่จะกระทำความผิดบาปทุกที่เลย 예, 화장실에서도 죄를 지을 수 ไม่ว่าจะเป็นใน 있고 ห้องน้ำก็ทำได้ 예, 길에서도 ไม่ว่า 죄를 จะเป็นใน 지을 ถ 수 นน 있고 บนถนนก็ 예, ทำได้ 방 안에서도 หรือ 죄를 จะ 지을 ใน 수 ห้องก็ 있고 ทำได้ 온 천지에서 불뱀이 나오는 것처럼 คือเหมือนที่มีงูแมวเซาอยู่ทุกที่ 불뱀이 온 천지에 돌아다니는 것처럼 มีงูแมวเซาเลื้อยคลานเต็มทุกที่ไปหมด 우리는 죄를 지을 가능성이 온 사방에 있다는 것입니다. ซึ่งเราเองก็มีโอกาสที่จะทำผิดบาปอยู่ทุกที่เต็มไปหมด 맞죠? ใช่ไหมครับ 이제 그러다가 죄를 지으면 แล้ววันหนึ่งพอเราไปทำผิดบาป 마음에 고통이 되죠. ก็รู้สึกทุกข์ทรมานในใจ 마음이 괴롭죠. รู้สึกขมขื่น 예, 마음에 정지가 오죠. แล้วรู้สึกผิดและกล่าวโทษ 예. 그런데 사실은 แต่ที่จริงแล้ว 우리가 불뱀에게 물려서 죄인이 된 게 아니고 เราไม่ได้กลายเป็นคนบาปเพราะถูกงูพิษกัดนะครับ 처음부터 죄인이라는 แต่ 거예요. ที่จริงเป็นคนบาปตั้งแต่แรก 불뱀에게 물렸을 때 그들이 죄인인 걸 깨달은 것처럼 คือเหมือนที่พวกเขาถูกงูพิษกัดเลยเพิ่งรู้ว่าฉันเป็นคนบาปนั่นเอ 우리가 ง 이제 범죄를 통해서 내가 죄인이라는 걸 깨닫게 ก็ 됩니다. คือเราพอการกระทำมันออกมามันก็เลยทำให้เรารู้อ๋อเราเป็นคนบาปเท่านั้นเอง 이 불뱀이 죄인이라는 걸 깨닫게 한 것처럼 คืองูพิษนี้ทำให้เขารู้ว่าอ๋อเราเป็นคนที่ต้องตายเป็นคนบาปนั่นเอง 우리는 이 범죄를 통해서 내가 죄인인 걸 โดยผ่านทาง 깨닫게 การ 되죠. กระทำบาปทำให้เรารู้ตัวเอ้ยเราเป็นคนบาปนะเนี่ย 우리가 원하는 건 어떤 거죠? สิ่งที่เราต้องการคืออะไร 이스라엘 백성들이 불뱀을 다 없애달라고 한 เหมือนที่ 것처럼 คนอิสราเอลต้องการให้เอางูแมวเซาออกไปให้หมด 우리도 이 죄를 지을 가능성을 다 없애주는 이런 구원을 พวกเราก็ 원합니다. ต้องการความรอดแบบที่เอาการกระทำบาปออกไปจากชีวิตเราหมด 다시는 죄를 짓지 않는 คือไม่ให้เราทำบาปอีกต่อไป 그런 구원을 원하는데 คือต้องการอะไรที่เป็นความรอดที่ไม่มีบาปไม่ทำบาป 하나님은 แล้ว 그런 구원을 주신 것이 แต่พระ 아니라 เจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ความรอดแบบนั้น 쳐다본 즉 살게 พระ 했어요. เจ้าให้ความรอดแบบมองดูแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้ 뭘 쳐다봐야 มองดู 됩니까? ที่อะไร 자, 그 PPT에 예수님 사진 한번 ใน 올려주세요. PowerPoint จะมีรูปพระเยซูอยู่ครับ 예, 그 예수님을 쳐다보게 했어요. คือให้มองไปที่พระเยซูนะ 십자가에서 예수님은 คือพระเยซูบนไม้กางเขน 가장 นะ 마지막에 뭐라고 ตอน 외치셨죠? สุดท้ายพูดว่าอะไรนะครับ 다 이루었다고 พูดว่า 하셨어요. สำเร็จแล้ว 다 이루었다. พูดว่าสำเร็จแล้ว 이 마지막 그 피 한 방울까지 다 흘리시고 ซึ่งเลือดหยดสุดท้ายที่ตกลงมา 우리 죄에 대한 모든 심판을 다 받으신 หลังเลือ 뒤에 ดทั้งหมดและรับการพิพากษาเพื่อความบาปของเราทั้งหมด 다 이루었다 하시고 แล้วก็บอกว่า 돌아가셨는데 สำเร็จแล้วก็สิ้นพระชน 자 십자가에서 우리 죄에 대한 심판을 다 받았어요. ทำให้การพิพากษาที่มีต่อความบาปเราได้จบลงบนไม้กางเขนทั้งหมด 그런데 우리는 여전히 우리의 삶 속에 죄를 지을 가능성이 แต่ 있어요. เราก็ยังคงมีโอกาสที่เราจะทำบาปในชีวิตของเราทุกที่ 예, 불뱀은 다 있어요. เพราะว่ามันมีงูแมวเซาอยู่เรื่อยๆทุกที่ 예, 불뱀에 또 물릴 수 있어요. ก็อาจจะถูกกัดอีกได้ 또 그러면 물리면 어떻게 하면 돼요? แต่ถ้าถูกกัดแล้วยังไงล่ะครับ 노뱀을 쳐다보면 ก็ 돼요. มองไปที่งูทองสำริ 이 ด 불뱀도 심판을 받았네. งูทองสำริดนี้ก็ถูกพิพากษางูนี้ก็ถูกพิพากษาแล้วนี่ 내 과거죄도 이미 심판을 받았네. บาปอดีตนี้ก็ถูกพิพากษาแล้ว 현재 죄도 심판을 บาป 받았네. ปัจจุบันตอนนี้ก็ถูกพิพากษาแล้ 내 ว 미래 죄도 이미 심판을 บาปอนา 받았네. คตที่จะเกิดขึ้นก็ถูกพิพากษาแล้วเหมือนกัน 나의 큰 죄도 심판을 ไม่ 받았네. ว่าจะเป็นบาปใหญ่ก็ถูกพิพากษาแล้ว 나의 더러운 죄도 심판을 บาปที่สกปรก 받았네. มากก็ถูกพิพากษาแล้ว 이 죄도 심판을 บา 받았고. ปนี้ก็ถูกพิพากษาเหมือนกัน 저 십자가에서 이미 심판이 끝난 것을 보는 그 순간 ในช่วงเวลาที่ได้เห็นว่าการพิพากษานั้นจบบนไม้กางเขนนั้นแล้ว 노뱀을 보면 독이 사라지는 것처럼 เหมือนที่เห็นงูทองสำริดแล้วพิษมันหายไป 심판받으신 예수님을 보면 เมื่อมองไปที่พระเยซูที่ถูกพิพากษา 내 모든 죄가 십자가에서 예수님과 함께 심판받은 것을 보면 เมื่อมองว่าความบาปของเราทั้งหมดได้ถูกพิพากษาพร้อมกับพระเยซูบนไม้กางเขนแล้วทั้งหมด 마음에 죄가 사라지는 거예요.
ความบาปในใจมันหาย 그래서 무슨 말이 나오죠? แล้วก็เลยได้แต่พูดออกมาว่ายังไงครับ 죄가 없네. เฮ้ยไม่มีบาป 예, 분명히 불뱀에게 물렸는데 독이 없네. เฮ้ยทั้งที่ถูกงูแมวเซากัดแต่เอ้ยไม่มีพิษ 여기 물린 자국은 있는데 เฮ้ยมันมีร่องรอยโดนกัดนะเนี่ย 독이 없네. แต่ไม่มีพิษ 독이 사라졌네. ไอ้พิษหายไป 그런 것처럼 เหมือนอย่างนั้น 내가 죄를 분명히 지었는데 เฮ้ยเราทำผิดบาปแน่ 죄가 없네. ๆเฮ้ยแต่ทำไมไม่มีบาปอ่ะ 이미 심판을 받았네. โดนพิพากษาไปแล้ว 그래서 죄가 사라지는 거예요. บาปมันหายไปนี่เอง 그래서 뭐라고 แล้วคน 얘기하냐면 คนนั้นก็เลยพูดว่า 내가 죄가 없다고 얘기하는 거예요. เฮ้ยฉันไม่มีบาป 죄 안 지었어? เฮ้ยเธอไม่ได้ทำบาปเหรอ 지었어 여기. ทำนี่ไงร่องรอยก็มี 근데 죄가 없어. แต่ไม่มีบาป 예, 죄가 없어지는 거예요. เฮ้ยบาปหายไปแล้ว 그리스도 예수 안에는 결코 정죄함이 없다고 ใน 했어요. พระเยซูคริสต์มันไม่มีกล่าวโทษไม่มีการลงโทษในนั้น 예, 다시는 정죄가 없어요. ไม่มีการลงโทษหรือกล่าวโทษในนั้นอีก 마음의 죄가 사라지는 것입니다. เพราะบาปที่อยู่ในใจมันหายไปแล้ว 예, 하나님은 불뱀을 없앤 것이 아니라 พระเจ้านั้นไม่ได้เอางูแมวเซาออกไป 예, 노뱀을 쳐다보면 แต่เมื่อมองไปที่งูทองสำริดนั้น 예, 그 독이 없어지게 한 것처럼 ทำให้พิษนั้นหายไป 우리가 죄를 지을 가능성을 없앤 것이 아니에요. มันไม่ได้เอาโอกาสที่จะทำบาปของเราออกไปครับ 우리가 예수님을 믿고 구원을 받았지만 เราได้เชื่อในพระเยซูและได้รับความรอด 또 죄 지을 가능성이 แต่เรา 있어요. ก็ยังมีโอกาสที่ยังทำบาปอยู่ครับ 예배 드리고 나가다가 สมมติว่าเรานมัสการเสร็จเดินออกไป 내 돈 띄어먹고 도망간 사람 만날 수 있어요. อาจจะเจอคนที่โกงเราที่มันโกงเงินเราไปและหนี 이 ไป 나쁜 놈 내 돈 내놔. ไอ้นี่ไอ้เลวเอาเงินคืนมา 막 싸웠어요. และทะเลาะ 또 죄를 지었네. อาจจะทำผิดบาป 그럼 어떻게 하면 돼요? แล้วทำยังไงครับ 뭐 불뱀에게 물리면 또 노뱀을 쳐다보면 ก็ 되는 เหมือนที่ถู 것처럼 กงูแมวเซากัดอีกก็ปล่อยมองที่งูทองสำริดอีก 우리는 ใช่ไหม 또 ครั 뭐 บ 하면 돼요? เราก็เลยมองไปที่ไหนอีก 또 예수님을 바라보면 ม 돼요. องไปที่พระเยซูนั่นเองครับ 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 이주도 심판을 받았네. บาปนี้ก็ถูกพิพากษาแล้ว 예, 그러면 다시 정죄가 없는 거예요. ถ้าอย่างนั้นจึงไม่มีการลงโทษในนั้น 예, 앞으로 물리면 또 쳐다보면 되는 거예요. ถ้าถูกกัดอีกก็แค่มองดูเท่านั้นเอง 예수님 한 번만 봐야 돼요. 아니면 우리가 죽을 때까지 봐야 돼요. พระเยซูเนี่ยมองแค่ครั้งเดียวหรือมองจนเราตายครับ 왜 예수님 우리 죽을 때까지 ใช่ 예수님 ครับม 바라봐야죠. องจนเราตายนั่นเอง 예를 들면 결혼식을 해요. สมมติเราแต่งงาน 젊은 남자와 여자가 사랑을 해서 이제 결혼하는데 ผู้หญิงผู้ชายที่ยังหนุ่มสาวกันเนี่ยก็รักกันแล้วแต่งงานกัน 예, 딴딴따단 이제 ก็จะ 결혼해요. แต่นเข้าพิธี 예. 자, 결혼하고 나서 결혼식 마치고 나서 어떻게 해요? พอเข้าสู่พิธีแต่งงานเสร็จแล้วแต่งงานอะไรเสร็จแล้วยังไงต่อ 야, 잘 가. บ๊ายบาย 그렇게 อย่างนี้ 헤어집니까? หรือเปล่าครับ 예, 결혼식은 การมีพิธีแต่งงาน 이제 평생 같이 살기 위한 시작이죠. เป็นจุดเริ่มต้นสัญญากันว่าเราจะอยู่ร่วมกันในชีวิตตลอดไปนั่นเอง 이 구원을 받는다는 것은 การได้รับความรอด 예수님과의 삶의 시작을 말하고 있어요. กำลังหมายถึงจุดเริ่มต้นชีวิตคู่ระหว่างเรากับพระเยซู 예수님 한번 보고 구원받고 끝나는 게 ไม่ใช่เจ 아니라 อพระเยซูได้เห็นแล้วก็จบกันแค่นั้นได้รับความรอดแล้ว 예, 계속 예수님을 바라봐야 돼요. แต่จะต้องมองพระเยซูเรื่อย 하나님은 우리에게 이 죄를 지을 가능성을 없앤 게 ๆ 아니에요. พระเจ้าไม่ได้เอาความน่าจะเป็นที่จะทำบาปของเราออกไปให้หายไป 예, 우리에게는 이 죄의 본성이 있는데 ในเราเนี่ยมันมีสัญชาตญาณบาปอยู่ 예를 들어 하나님 우리의 죄의 본성을 다 없앴다고 생각해 보세요. ลองคิดดูว่าพระเจ้าเอาสัญชาตญาณบาปเราออกไปทั้งหมดสมมติ 우리가 다시 이제 뭐 얼마가 될는지 모르지만 예수님을 천국에서 만났어요. ผมก็ไม่รู้นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วไปเจอพระเยซูบนสวรรค์ 예수님 너 왔냐고 แล้วพระ 이렇게 เยซู 반갑게 เธอมา 얘기하셨어요. แล้วเหรอเรามาต้อนรับอย่างดี 이제 누구세요? ใครเหรอครับ 나 예수야. ฉันเยซูไง 예수가 뭔데요? เยซูคืออะไร 내가 네 죄를 위해서 십자가에 ก็ฉันตาย 죽었잖아. เพื่อบาปของเธอบนไม้กางเขนไง 무슨 죄요? บาปอะไรครับ 나 죄 지은 적 ผมไม่ได้ไป 없는데. ทำบาปอะไรสักหน่อย 여러분 죄를 짓지 않으면 คือถ้าหากว่าไม่ได้ทำบาปกัน 예수님을 만날 때 얼마나 ตอน 어색하겠어요. ที่ไปเจอพระเยซูจะรู้สึกแปลกขนาดไหนครับ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 근데 우리는 늘 연약하고 부족하기 때문에 근데 예수님을 진짜- 쳐다봤어요. เราอ่อนแอเราบกพร่องเราทำบาปอยู่เรื่อยๆ ก็เลยต้องมองพระเยซูตลอด 그래서 다시 천국에서 예수님을 만나도 พอเราไปเจอพระเยซูบนสวรรค์กันอีกครั้งหนึ่ง 어색하지가 않은 เราจึงไม่ 거예요. รู้สึกแปลกอะไรเลย 그렇겠죠? ใช่หรือเปล่าครับ 하나님은 우리를
정말 은혜로 구원하셨지. พระเจ้าเนี่ยได้ช่วยพวกเราโดยพระคุณ 행위로 구원하신 게 아니에요. ไม่ใช่ช่วยเราโดยการกระท 우리가 죄를 짓지 않게 하신 게 ำ 아니에요. ไม่ได้ช่วยเราให้ไม่ทำบาป 예수님을 바라보게 하신 แต่ 거예요. ช่วยเราเพื่อให้มองไปที่พระเยซู 제가 이제 한 가지 얘기만 더 ขอพูดอีกแค่อย่าง 말씀드리면 เดียวนะครับ 여러분 그 한국에는 옛날에 여러분은 추위를 잘 모르시죠. 추위. ทุก 춥다. ท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักความหนาวสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ 아르헨티나는 추워요. อาร์เจนตินาก็หนาวครับ 지금 너무너무 추워요. หนาวมากๆเลยตอนนี้ 눈이 내리기도 해요. และหิมะก็ตกครับ 여러분 눈 봤어요? 눈? ทุกท่านเคยเห็นหิมะกันหรือยัง 아, โอ้ 눈을 못 보셨네요. ไม่เคยเห็นหิมะเลยใช่ไหมครับ 여러분 하늘에서 펑펑 떨어지는 눈 못 โอ้โห 보셨어요? ไม่เคยเห็นหรอกครับที่มันแบบขาวๆตกลงมาจากฟ้าเยอะ 지금 아르헨티나 저 남쪽에 가면 ๆถ้าไปทางทิศใต้ของอาร์เจนตินาตอนเนี้ยครับ 이 손바닥만한 눈이 막 떨어져요. จะมีหิมะขนาดเท่าฝ่ามือตกลงมาครับ 그 눈이 떨어지면 온 세상이 하얗게 되는데 แล้วพอหิมะนี้ตกลงมาทุกอย่างมันจะขาวโพลนไปหมด 이 성경에는 뭐라고 되냐면 แล้วพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 이사야서 1장 18절에 ในเอสยาห์บทที่1ข้อที่18บอกว่า 너희 죄가 주홍 같을지라도 양털같이 휘어질 แม้ 것이요 ความบาปของท่านจะสีแดง เอ้ย เข้มสีแดงคำกับ 진홍같이 붉을지라도 흰 눈처럼 되리라 그랬어요. จะเป็นเหมือนแดงขนาดไหนก็จะเป็นเหมือนอย่างหิมะนั่นเองครับ 우리의 더럽고 추한 죄가 시커먼 죄가 흰 눈처럼 깨끗하게 ความ 씻어진다. บาปของเรามันที่มันแดงเข้มมันเข้มมากๆเลยมันเข้มแต่มันจะกลายเป็นอย่างหิมะ 하얀 눈처럼 하얗게 มันจะ 이렇게 ขาวเหมือนอย่างหิมะเลย 깨끗하게 된다는 거예요. มันจะสะอาดมากเลย 우리의 마음 속에 가득한 더럽고 시커먼 죄가 คือความบาปที่อยู่ในใจของเราที่มันเข้มมากๆมันสกปรกมากเลย 어떻게 흰 눈처럼 하얗게 되죠? มันจะกลายเป็นขาวเหมือนอย่างหิมะได้ยังไง 양털처럼 어떻게 하얗게 มันจะ 되죠? กลายเป็นอย่างขนแกะได้ยังไง 예, 저희들은 어릴 때 이렇게 추워서 연탄을 뗐어요. ตอนผมเด็กๆเนี่ยคือหนาวมากๆก็จะไปจุดถ่านกันครับ 여러분 연탄 아세요? รู้จักไฟที่เป็นถ่านไหมครับเตาถ่าน 있어, 연탄? 연탄. ก็จะมีเตาถ่านใช่ไหมครั 연탄 บ 색깔이 뭐죠? ถ่านจะเป็นสีอะไรครับ 예, 검은색이죠. ใช่ครับสีด 근데 이제 불을 다 태고 나면 ำพอเอาไปเผาด้วยไฟทั้งหมดเสร็จ 이제 이게 이제 회색이나 이제 그 하얀색 비슷한 색깔. ถ่านมันจะเริ่มกลายเป็นสีเทาๆออกขาวๆครับ 그건 죄예요, 죄. อันนั้นเขาเรียกกันว่าขี้เถ้าใช่ไหมครับ 자, 근데 내가 창고에 가보니까 하얀 연탄만 있어요. เมื่อผมไปที่โกดังเนี่ยมันจะมีแค่ถ่านสีขาวหรือเปล่าครับ 다시 말하면 죄만 있어요. คือมันจะมีแค่บาปอย่างเดียวหรือเปล่า 그러면 연탄이 몇 개 있는 거예요? อ่ะถ้าสมมติว่ามีแต่ขี้เถ้าเนี่ยมันหมายความว่ามีถ่านอยู่ไหมครับในนั้น 하나도 없는 거예요. แปลว่าไม่มีถ่านอยู่นะครับ 하얀색 연탄은 1000개가 있어도 하나도 없고 10,000개가 있어도 하나도 없고 10만 개가 있어도 하나가 없는 คือ 거예요. ถ่านที่เป็นสีขาวเทาๆไปแล้วเนี่ยต่อให้มีในโกดังเป็น10อันจะเป็น100เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอันก็ถือว่าไม่มีถ่านครับ 우리의 마음에 창고가 있어요. ในใจเรามีโกดังใจ 죄가 가득해요. มีบาปเต็มไปหมด 그래요, 안 그래요? ใช่ไหมครับ 새카맣죠. มันดำปิดเลยใช่ไหมครับ 근데 우리의 마음의 모든 죄를 แต่บาปในใจทั้งหมดของเรา 예수님께서 십자가에서 지고 올라가셔서 심판을 다 พ 받으셨어요. ระเยซูเนี่ยได้ขึ้นไปบนไม้กางเขนแล้วแบกแล้วได้รับการพิพากษาบนนั้นทั้งหมด 그 우리 마음의 죄는 บาปในใจของเรา 이미 심판을 통과한 죄예요. มันเป็นบาปที่ผ่านการพิพากษาไปแล้ว 불이 지나간 죄란 คือ 말이에요. มันเป็นบาปที่ไฟได้ผ่านไปแล้วนั่นเอง 저한테 물어봐요. ถามกับผม 목사님 죄가 얼마나 อา 있습니까? จารย์มีบาปเท่าไหร่ครับ 제 마음을 보니까 พอดูใจผม 검은 죄예요, 하얀 죄예요. มันเป็นบาปที่ดำอยู่หรือว่ามันขาวไปแล้วครับ 다 심판을 받았으니까 มัน 하얀 ถูก 죄예요. ผ่านไฟคือผ่านการพิพากษาไปแล้วมันขาวแล้ว 죄가 없어요. อ๋อไม่มีแล้ว 하나도 없어요. มันไม่มีเลย 에이 거짓말하지 마세요. อ๋ออย่ามาโกหกนะ 죄 안 지었어요. ไม่ได้ทำบาปเหรอ 예, 죄 지었어요. ท 예, 옛날에 지은 죄. ำฉันเคยทำบาปแต่ก่อนอย่าง 현재 นี้ 짓는 죄, เคย 미래 ท 짓는 죄, ำแล้วในอนาคต 큰 อาจ 죄, จะ 작은 ท 죄. 죄는 어마어마하게 많은데 ำใช่มันมีบาปอยู่เยอะแยะ 검은 죄, 하얀 죄예요? แต่มันเป็นบาปที่ยังดำอยู่หรือเป็นสีขาวไปแล้วครับ 하얀 죄예요. สีขาวไปแล้ว 그래서 제가 뭐라고 하죠? ผมก็บอกว่า 죄가 없어요. ผมไม่มีบาปแล้ว 하나도 없어요. ไม่มีเลย 내 마음이 새카맸는데 จากที่ใจผมมันดำไปหมด
지금 내 마음은 하얗게 되었어요. ใจผมมันขาวแล้วอะครับ 여러분 마음은 검은색이에요, 흰색이에요? ถ้าเป็นใจพวกคุณล่ะครับมันเป็นสีดำหรือเป็นสีขาวครับ 하얀색이에요. กลายเป็นสีขาวหมด 하얗게 되었어요. สีขาวโพลนเลยครับ 죄가 있어요, 없어요? มีบาปอยู่ไหมครับ 예, 죄가 없어요. ไม่มีบาปอยู่เลย 하나도 없어요. ไม่มีเลย 이해가 되십니까? เข้าใจไหมครับ 예. 그 예수님의 피는 พระโลหิตของพระเยซูนั้น 심판을 이기신 피. เป็นโลหิตที่เอาชนะการพิพากษา 그 백신을 받아들이면 แล้วเมื่อเราเอาเลือดนั้นเป็นรับมาเป็นวัคซีนเรา 우리는 죄를 이길 수 없지만 เราแม้จะชนะบาปเองไม่ได้ 우리는 사망을 이길 수 แม้ 없지만 เราจะชนะความตายเองไม่ได้ 그 예수님 피 안에 그 백신을 받아들이면 แต่เมื่อเรารับวัคซีนเลือดของพระเยซูมา 내가 죄를 이긴 사람이 되는 เรา 거죠. กลายเป็นคนชนะบาป 예, 내가 사망을 이긴 사람이 เรา 되는 กลาย 거죠. เป็นคนชนะความตาย 그래서 더 이상 우리에게는 정죄가 없고 จึงไม่มีการลงโทษในเราอีกต่อ 더 이상 우리에게는 사망이 없고 จึงไม่มีความตายในเรา 예, 우리도 영생을 얻은 자가 되었다는 เรา 거죠. จึงกลายเป็นคนที่ได้ชีวิตนิรันดร์นั่นเองครับ 여러분들 다 이 예수님의 보혈을 받아들이셨습니까? ทุกท่านเองได้รับโลหิตนี้ของพระเยซูหรือยังครับ 예, 여러분 마음에 백신을 받아들인 หมาย 겁니다. ความว่าเราได้รับวัคซีนในใจของเรา 예, 이미 죄를 이긴 คือชนะบาปไปเรียบร้อย 사망을 이긴 ชนะความตาย 예, 그래서 어떤 환란이나 어떤 핍박도 다 정말 이긴 바로 그 예수님의 백신이 여러분 마음에 다 들어 있는 거예요. วัคซีนของพระเยซูที่เอาชนะการพิพากษาหรือความทุกข์ยากใดๆทุกอย่างมาเนี่ยมันมาอยู่กับเรา 그래서 우리가 싸워야 되는 게 아니라 มันไม่ใช่เราต้องสู้ 이미 예수님 안에서 우리는 이긴 자인 거예요. แต่เรากลายเป็นผู้ที่ชนะในพระเยซูนั่นเอง 여러분도 다 정말 이 죄를 이기고 사망을 이긴 것을 믿으셔야 됩니다. เราก็จะต้องเชื่อกันทุกคนว่าเราได้ชนะบาปชนะความตายแล้ว 예수님의 피를 믿는 믿음으로. โดยความเชื่อที่เชื่อในพระโลหิตของพระเยซู 예, 감사합니다. 여기까지 말씀을 เท่านี้ 전하도록 นะครับ 하겠습니다. 기도드리겠습니다. อธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 아버지 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาขอขอบคุณครับ 이번에 이렇게 태국에 와서 ครั้งนี้ได้มาที่ไทย 우리 형제자매들과 하나님 말씀을 나눌 수 감사드리고 มีโอกาสได้แบ่งปันพระคำร่วมกันกับพี่น้องสมาชิกจึงรู้สึกขอบคุณ 정말 이 태국의 복음을 통해서 일하신 하나님을 볼 수 있어 เมื่อ 감사드립니다. เราได้เห็นพระเจ้าโดยผ่านการทำงานในประเทศไทยจึงรู้สึกขอบคุณครับ 정말 수많은 아직도 구원받지 못한 사람들이 태국 교회를 통해서 구원받도록 이끌어 주시고 ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้คนมากมายที่ยังไม่ได้รับความรอดได้รับความรอดโดยผ่านทางคริสตจักรในประเทศไทย 하루하루 더 이 교회가 정말 잘하고 크게 자랄 수 있도록 주님 축복해 และ 주시기 ขอพระองค์ทรงอวยพ 바랍니다. รให้คริสตจักรนี้ได้เติบโตขึ้นในแต่ละวันอย่างใหญ่โตขึ้น 성도 한 사람 사람 주님이 축복해 주시고 ขอพระองค์ทรงอวยพรกับพี่น้องสมาชิกแต่ละคนทุกคน 믿음 안에 귀한 일꾼으로 주님께서 이끌어 주시게 되길 และขอพระองค์ 바랍니다. ทรงนำพวกเขาให้ใช้ชีวิตในความเชื่อเป็นคนที่ทำงานของพระองค์อย่างมีค่า 감사드리고 예수님 이름으로 ขอบคุณพระองค์ครับ 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน อาเมน 예, ขอบคุณ 감사합니다. ครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับ